Hi everybody and a very warm welcome. Today we are coming to you from a new location right here in the heart of Pattaya City on 3rd Road, as we've officially commenced the piling now for Gran Solaire Noble, the newest landmark in the city skyline from SLR Development. This event marks an important milestone, guys, laying the foundation for a 50-storey luxury condominium that will redefine high-rise living here in Pattaya City. Once complete, Gran Solaire Noble will feature an unbeatable central location, an extensive range of world-class facilities and amenities, and Pattaya's very first 4-storey rooftop leisure complex with 360-degree ocean views. Привет всем! Добро пожаловать! Сегодня мы выходим к вам из новой локации в самом центре Паттайи на 3rd Road, где мы официально начинаем свайные работы для проекта Gran Solaire Noble, нового архитектурного ориентира от SLR Development. Это важный этап строительства – закладка фундамента 50-этажного жилого комплекса класса люкс, который задаст новый стандарт высотного проживания в Паттайе. После завершения строительства Gran Solaire Noble предложит впечатляющий набор инфраструктуры мирового уровня, включая самый технологичный в Паттайе руфтоп-комплекс с панорамным обзором на 360 градусов и видом на океан. 大家好，欢迎关注我们。今天我们来到了芭提雅中心3路的新现场 ，SLR 房地产开发集团的新地标项目 Gran Solaire Noble， 今天正式动工打桩了。这是项目的重要里程碑。这栋50层高的奢华公寓将重新定义芭提雅的高层生活。建成后，这里将拥有世界级的奢华设施。 特别是顶层的全景空中休闲中心，可以360度欣赏海景。我们会持续在 YouTube 频道更新进度，请保持关注。我们下次进度更新再见。 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตงานก่อสร้างโครงการแกรนด์โซแลร์ซึ่งตั้งอยู่ภายใต้การบริหารงานของบริษัท SLR Development จำกัดคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมืองพัทยาบนทำเลศักยภาพชั้นนำสาย 3 โซนพัทยาใต้เรามีความยินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่าโครงการแกรนด์โซแลร์ค่ะได้ดำเนินการตอกเสาเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของการเริ่มงานการก่อสร้างโครงการอาคารสูง 50 ชั้น โดยทุกขั้นตอนการก่อสร้างค่ะเราได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพงานก่อสร้างโครงสร้างด้วยมาตรฐานระดับสากลเพื่อรองรับที่อยู่อาศัยระดับลักชัวรี่ของคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ Gran Solaire Noble พร้อมประสบการณ์ที่อยู่อาศัยที่เหนือระดับได้รับการออกแบบให้มาเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองพัทยาครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกระดับพรีเมียมด้วยดีไซน์ที่มีไฮไลท์โดดเด่นอาทิเช่น Rooftop Leisure Complex ที่มาพร้อมกับวิวทะเลแบบจัดเต็ม 360 องศาบนทำเลใจกลางเมืองพัทยาเรายินดีที่จะนำความคืบหน้าของโครงการมาอัปเดตให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะอย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะแล้วพบกันใหม่ในการอัปเดตครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ Мы будем и дальше делиться ходом строительства здесь, на нашем YouTube-канале. Так что следите за обновлениями, следующий отчет уже в ближайшие месяцы. We'll continue sharing the progress updates right here on the YouTube channel, guys. Stay tuned over the next few months for the next update. Thanks for joining us.